ผมเคยโมสักล่าไปก่อนหน้าหอดบ่ว่าจะคำช่างใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องละเสียน้องประจนละเลื่อนคนต้องต่อยน้ำตาหน่อยนั่งแนวเจ้าเยี่ยมไอ้เป็นผัวนั้นส้มเก็บระบบกันในและเก็บไปใจพอเจ้าโอ้บ่งอไอ้ยังแค่น้องคือเก่าน้องมีเขาไอ้ยังมีเจ้าในใจเสมอก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอพอลำทำใจว่าสู่กับไปและแข่งไปยันคือก็แล้วแต่ไอ้และตายยึดเธอมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใครทำใจได้จะปวดปานไหนก็ทนได้คือเก่าทำใจได้จะปวดปานไหนก็ทนได้คือเก่าใจมันมักแต่เจ้าหลังงงห่วงมาตายความผิดหวังว่าพังความมาไกลออกจากหัวใจมาเอาไปมาแทนกับที่เด้อน้องได้แต่มองน้องกับเขาเศร้าใจดีในความยินดีไม่มีผลของคนผิดหวังใหญ่จังพ่อยังอย่างไรน้องให้มันผูกกันคนที่อายุอยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาฟังกันแล้วแต่เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษากินเศร้าคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำมาเสียงลำแก่นแต่นำลำคอย้ำคือพ่อก็เป็นงอนมาตั้งกันแล้วเธอเดินอย่าจับมันไปก็แล้วแต่ใจของนางเด้อของนางเด้อเอาปากต่อจดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงบางอ่อนด้วยใจเป็นเพราะเหตุใดจึงเงียบหายไปเลยไปคำจดหมายนั้นกลั่นจากใจและห้ามเชยไปยอดไปใต้ที่ไม่เคยรักใครสักคนแล้วก็พี่ไม่เคยรักใครสักคนเพราะจำนวนนานเดือนคือใจสิกระทอนไว้บางวันเขียนจดหมายสารนาต่อไปใจพี่อาแต่นั่งอักเมื่อใดต้องว่างไม่เขียนส่งพี่มาเด้อพี่มาเด้อพี่สิคอยจดหมายน้องพี่สิคอยจดหมายน้องนี่ฝนก็โปรยลงมาแล้วน้องแก้วไม่เห็นตอบพี่มารอฟังข่าวให้เห็นน้องก็จะเห็นส่งข่าวมาใจที่จะอยากรอเอาฟังลำไปนำฟังเลยแห่ไปพร้อมกันแล้วกันครับพี่น้องอยู่กับพวกเราทีมงานรถแห่นางฟ้าสาวจากจังหวัดอุดรธานีกันแล้วกันครับสำหรับสับเปลี่ยนกันไป